ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเรนโบว์เขาโอเคกับส้วมแมวที่สั่งมาจากช้อปปี้มากแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยก็คือเราอยากถ่ายตอนแบบเรนโบว์นั่งให้ดูมากเลยแบบหรือว่านั่งฉี่อยู่ในส้วมแต่ว่าคือประเด็นคือวันนี้เรนโบว์ยังไม่ฉี่เลยไม่รู้ทำไมปกติวันหนึ่งจะฉี่3-4 รอบเลยนะทั้งฉี่ทั้งนี่รวมกันเกือบ10 รอบได้เลยทักทายกล้องหน่อยเร็วอันนี้ทักทายกล้องหน่อยเร็วทักทายเร็วนางกำลังเลียเท้าอยู่งั้นก็เอาไว้ว่าถ้าตอนไหนเรนโบว์เข้าส้วมแล้วก็จะมาถ่ายเก็บไว้ให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างมันดีหรือเปล่าโอเคงั้นก็เดี๋ยวมาเราจะหย่อนเบ็ดลงไปแล้วนะคะดูอุ้ยปลาติดเราดูไว้ว่าเราได้ปลาอะไรฮะดึงขึ้นมาแต่เหมือนมันยังกัดเบาอยู่เราต้องรอให้มันกัดแน่นๆกันตอนนี้มันกำลังต่อเหยื่ออยู่เราจะหมุนขึ้นมาแล้วเพื่อที่ปลาจะได้ตามมาเริ่มต่อเหยื่อแล้วแต่ว่าเรายังไม่กระตุกเบ็ดขึ้นแต่ว่ามันจะไหวตัวทันโอ๊ยปลาขึ้นมาแล้วปลาขึ้นมากินเบ็ดหมดแล้วก็เรามาดูของชิ้นที่3ที่ชิ้นแรกก็คือเป็นส้วมแมวส่วนชิ้นที่2ก็คือมีของเล่นไม้แบบนี้ส่วนอันที่3ที่เราสั่งมาให้เรนโบว์ก็คือที่รับเล็บก็ถือว่าราคาถูกมากเพราะตอนแรกเราไปดูในร้านขายสัตว์อยู่ที่ในตัวเมืองเราไปดูแล้วราคาค่อนข้างแพงนิดนึงแล้วก็เลยเห็นในช้อปปี้ก็เลยเห็นราคาถูกดีก็เลยสั่งมานะคะเพราะว่าในช้อปปี้ถ้าสมมติเราเจอร้านที่เป็นร้านขายสัตว์แล้วเราแบบสั่งของจากร้านนั้นร้านเดียวแบบเหมือนตัวนี้มันก็สั่งส้วมสั่งของเล่นแล้วก็สั่งที่เรารับเล็บจากร้านเดียวกันค่าส่งมันก็จะถูกหน่อยมันก็จะคุ้มหน่อยว้าวที่รับเล็บก็จะหน้าตาประมาณไม่ใหญ่มากนะแต่ก็พอดีตัวเรนโบว์กำลัง2 เดือนนางไม่ได้เลยสนใจแต่อีตัวหนูบินได้ตัวปลาหรือไม่รู้ก็จะประมาณนี้มันจะมีให้เลือกหลายทรงตัวนี้เป็นทรงตัว S ไม่ใหญ่มากถ้าใครสนใจก็ไปหาในช้อปปี้ได้มีหลายร้านมากเลยแล้วก็มีหลายราคาก็เลือกแล้วก็ดูรีวิวดีๆด้วยนะก็หมดไปแล้วกับของที่เราสั่งมาจากช้อปปี้ให้กับเรนโบว์มีอยู่3 อย่างด้วยกันรวมๆแล้วก็ราคาไม่ถึงพันประมาณบอกไม่ถูกเดี๋ยวจะแปะราคาให้แต่ว่าจะบอกราคาคร่าวๆก่อนส่วนส้วมนี่ประมาณ400 กว่าส่วนอีกของเล่นเนี่ย20 กว่าบาทเองแล้วก็ส่วนที่รับเล็บเนี่ยแค่ประมาณ70-80 บาทมันถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเราจะปึ้งราคาให้ตรงนี้เลยก็สำหรับนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่